เขาว่ากันว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนสมุดบันทึกทางประวัติศาสตร์ของอียิปต์นะคะตอนที่เขาขุด Valley of the King น่ะมีสุสานของฟาโรห์หลายท่านเลยถูกเปิดนะคะแล้วก็ทรัพย์สมบัติก็ยังถูกขโมยไปแต่ว่าสุสานของพระองค์เนี่ยฟาโรห์ตุตันคาเมนวิหารนี้นะความโดดเด่นก็คือก่อนทางเข้าสู่วิหารน่ะจะมีสฟิงค์เต็มเลยดูนี่เลยสฟิงค์ข้างหลังสุดลูกหูลูกตาจริงๆไปดูสฟิงค์กันก่อนไหมไปได้วีซ่าแล้วนะคะ$25เท่านั้นเองแล้วความง่ายคือเขาไม่ดูพาสปอร์ตเราเลยอ่ะคือแบบว่าตอนแรกกะว่าจะโชว์กาตาร์ resident permit ให้เขาดูเขาก็ไม่ขอดูอะไรเลยได้มาง่ายมากเดี๋ยวเราจะไปแลกเงินกันนะคะตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะโหยดีใจมากเลยในที่สุดก็มาถึงแล้วของพลุพลังจะไม่ให้ดีใจได้ยังไงไปพาหุรัดมานะคะเหมือนไปช้อปปิ้งที่ไหนอันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะเกินที่คาดหวังไว้กินได้ยินปะโอ้ห้องเมื่อกี้อุตส่าห์ไม่พูดว่าห้องใกล้บันไดหนีไฟปะเนี่ยในที่สุดก็ถึงให้โอ้ยถึงสักทีTime to wake up โอเคตอนนี้เราจะไปลุกโซกันแล้วนะคะไปด้วยสายการบินอียิปต์แอร์ใช่ค่ะแอบเลทนิดนึงเนาะเครื่องต้องออกตั้งแต่7:10ค่ะแต่ว่านี่7:35แล้วใช่รถบัสต้องมาส่งถึงที่เลยน่าจะเลทนิดนึงCan you go with the ticket inside? Okay. There's a door inside, yeah? If you like to check it out, you'll be $25. ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลุกซอแล้วนะคะโอ้ยปีกหมวกว่างเลยไหมคะเฮ้ยหมวกแมชมากชมพูกับฟ้าอยู่ลุกซอแล้วนะคะต้องถึงเช้านี้เหนื่อยมากแล้วก็อดหลับอดนอนมากใช่แต่เราสู้แล้วก็เราจะมาพูดถึงคนอียิปต์นิดนึงคือคนอียิปต์นะเขาจะชอบเงินดอลลาร์มากนะคะถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้แลกเงินดอลลาร์สบายใจได้เลยคุณรอดแน่ๆเพราะว่ามีหลายคนรับเงิน US ดอลลาร์ค่ะใช่แล้วก็จากที่ไปอ่านเพิ่มเติมมาก็คือบางบริการจากที่จากที่โรงแรมอะไรเงี้ยค่ะซื้อเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเขาจะรับเป็นบัตรเครดิตมากกว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือแม้กระทั่งตั๋วทางเข้าพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถรับเป็นบัตรเครดิตมากกว่าเงินสดเหมือนเขาจะชอบบัตรหรือว่าชอบเงินต่างประเทศมากกว่าเงินประเทศตัวเองใช่คนขับแท็กซี่ถึงขั้นพูดเลยว่าค่าเงินฉันถูกมากๆ very cheap อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชอบรับเงินดอลลาร์มากกว่าค่ะ Thank you อืม
อับลมควันโอ้โหเดี๋ยวพี่ขวัญอยู่ไหนพี่ขวัญอยู่ไหนถามพี่ขวัญไหมแป๊บนึงแค่ถ่ายดี POV กว่าจะได้กินเฮ้ยกดไหนโอ้ยกดได้ละกดอยู่ไหนมันไม่น่าแล้วอ่ะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นราคาอาหาร 1,545 Egyptian pound นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในเมืองนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่เขาไอ้นี่พอดีเลยอะเดี๋ยวหาซื้อตั๋วก่อนนะคะ Luxor Temple ถึงแล้วนะคะมหาวิหารลุกซอร์อยู่ข้างหลังนี้เอง มหาวิหารลุกซอร์นี่นะคะเขาสร้างให้แก่ไตรเทพแห่งทีฟส์ค่ะเมืองทีฟส์เนี่ยก็คือชื่อเมืองเก่าของเมืองอียิปต์โบราณนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเมืองทีฟส์ก็คือสถานที่ตั้งของเมืองลุกซอร์นี่แหละค่ะจุดเด่นของที่นี่นะก็คือเขาจะมีเสาหินยักษ์ค่ะแล้วก็ก่อนทางเข้ามหาวิหารน่ะจะมีสฟิงซ์เต็มเลยนี่ให้ดูตรงนี้เห็นไหมนี่สฟิงซ์ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะไปดูกันเลยด้านหน้าเราก็จะเป็น Avenue of Sphinx ค่ะมีสฟิงซ์เป็นพันตัวเลยนะเขาว่างั้นแล้วก็ตรงเนี้ยจะยาวทั้งหมด3กิโลเมตรค่ะเนี่ยค่ะยาวเรียงกันไปเลยสวยเนาะสฟิงซ์เนี่ยก็มีทั้งที่เป็นหน้าคนแล้วก็หน้าแกะนะแต่ว่าตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยเจอแต่สฟิงซ์ที่เป็นหน้าคนค่ะยังไม่เจอหน้าแบบอื่นอะแต่บางตัวนะคะก็ยังสมบูรณ์บางตัวก็คือจะเป็นแบบนั้นแล้วอะแต่ว่าเป็นสฟิงซ์เรียงรายกันไปจนถึงใต้สะพานเลยนะคะแต่เรารู้สึกว่าสฟิงซ์แถบเนี้ยยังสมบูรณ์แต่สฟิงซ์ที่ไกลออกไปอ่ะเหมือนจะเหลือแต่แท่นแล้วอ่ะตัวสฟิงซ์ไม่รู้ว่าถูกถอนไปไหนนะคะเมื่อกี้ตอนที่อยู่ข้างหน้าเราบอกว่าจุดเด่นของมหาวิหารนี้ก็คือการที่มีสฟิงซ์นั่งเรียงรายหลายๆตัวใช่ไหมคะนอกจากตรงนั้นน่ะก็ยังมีเสาหินยักษ์เต็มไปหมดเลยตรงนี้
ที่มหาวิหารคานักแล้วนะคะ ตอนเดินเข้ามาก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมบรรยากาศเหมือนแบบลานจอดรถวัดใหญ่ชัยมงคลอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ชัยมงคล โทษที ชัยมงคล อ่านว่าอะไรวัดใหญ่ชัยมงคลเหรอโอเคก็คือให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ เป็นไปได้ว่าเขาสร้างลานจอดรถขนาดใหญ่เพราะว่าเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ อาจจะนักท่องเที่ยวชาวจีนแหละเพราะว่าตลอดทางที่เรามาเนี่ยเขาก็ทักเรานะว่าแบบโอเค are you from China ค่าเข้าคนละ600 local currency นะคะอุ๊ยแอร์เย็นมากชื่นใจ ก่อนหน้านี้เราไปที่ Luxor Temple นะคะ แล้วเราก็ผ่านไปที่ Sphinx Avenue ตอนนี้เราอยู่ที่ Kanak Temple ค่ะ มหาวิหารคานักอยู่จุดนี้เลยอุ๊ยมีคนใจดีด้วย เห็นแผนที่เรือนก็มาเขียนให้ โอเค ตรงนี้คือแม่น้ำนายนะคะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราจะไปพรุ่งนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะสฟิงซ์ตรงนี้ที่เราเห็นนะจะเป็นหัวแกะหมดเลยอ่ะไม่เห็นสฟิงซ์ที่เป็นหน้าคนเลยทึ่งในฝีมือคนโบราณมากเลยค่ะสร้างกำแพงได้สูงขนาดนี้แล้วกำแพงเขาดูแข็งแรงด้วยนะIlhavo mrtv. Gazul upravljava nekim pošeljenim. จุดเด่นของมหาวิหารแห่งนี้นะคะก็คือการมีเสายักษ์จำนวน134ต้นและเสาแต่ละต้นนะคะก็ถูกแกะสลักได้อย่างสวยงามเลยอ่ะต้นนี้ก็สวยค่ะและเขาว่ากันว่ามหาวิหารแห่งนี้นะคะเขาสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับไตรเทพแห่งทีฟส์มหาวิหารคานักนี่นะคะเขามีอายุกว่า 4,000 ปีแล้วนะแล้วรู้ไหมว่ากว่าเขาจะสร้างเสร็จอะเขาก็ใช้เวลาหลักพันปีเหมือนกันนะกว่าจะออกมาสวยงามขนาดนี้
บ่อน้ำด้านหน้านี้นะคะเขามีไว้ให้นักบวชนะคะได้ชำระล้างก่อนที่จะเข้าไปทำพิธีทางศาสนานะเป็นบ่อไม่ใหญ่มากนะบ่อขนาดกลางๆเดี๋ยวตอนนี้กลับโรงแรมก่อนนะคะก่อนหน้าที่จะขึ้นรถแท็กซี่มาเมื่อกี้คือแวะซื้อน้ำ2 ขวดเป็นน้ำลิตรนะแบบ 1.5 ลิตร2 ขวดราคาถูกมากก็เลยแบบแอบนึกว่าเมื่อกี้ที่ก่อนหน้านี้เขาโอเวอร์ชาร์จเราค่าน้ำอะค่ะเรารู้สึกว่าตรงนี้เขาขายน้ำถูกมากแล้วไปเจอลุงขาไม่ดีมือหงิกอีกก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากช่วยเขาอยากช่วยรอบแรกซื้อของเสร็จของทั้งหมด75เราก็ให้แบงค์100เขาไปแล้วบอกว่าไม่ต้องทอนแล้วตอนหลังเราต้องการแบงค์ย่อยแล้วเราก็เดินกลับไปแล้วพี่ขวัญก็ช่วยอีกแล้วพี่ขวัญบอกว่าอะไรสงสารลุงเพราะว่าไปสังเกตเห็นว่าไม่ใช่แค่ลุงขาไม่ดีแต่สังเกตเห็นว่าลุงมือหงิกด้วยก็ยังแบบทำมาหากินไม่ได้โอเวอร์ชาร์จเราก็เลยโอเคให้เงินลุงไปเพิ่มนิดหน่อยสงสารลุงอ่ะก็เลยพูดกับฝนว่าทริปนี้เรามาทำบุญหรือว่าอะไรเหมือนทริปแสวงบุญทั้งที่แบบมาเที่ยวเดี๋ยวก็ให้อาหารแมวเดี๋ยวก็ต้องให้อาหารแมวเดี๋ยวก็เลยไม่รู้แล้วแมวที่นี่เยอะมากเนาะคือสงสารทุกอย่างสงสารทุกอย่างเดี๋ยวตอนนี้กลับเข้าโรงแรมก่อนนะคะพักผ่อนพรุ่งนี้เดินทางต่ออีก1 วันใช่กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศแม่น้ำไนายเพราะว่าโรงแรมอยู่ข้างแม่น้ำไนายเลยส่วนวันนี้เราจะไปที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำนะหรือว่าที่เขาเรียกว่า West Bank West Bank ค่ะก็ไฮไลท์ของฝั่งทาง West Bank นะคะก็จะมี Valley of the King แน่นอนที่เราจะไปแล้วก็จะมีสถานที่รอบๆที่เราจะไปด้วยก็คือเราเหมาแท็กซี่ไปเนาะใช่เหมาแท็กซี่ไปก็เดี๋ยวเขาจะมารับตอนเที่ยงครึ่งนะคะก็โชคดีมากที่เราตัดสินใจว่าวันนี้ตอนเช้าเราจะอยู่ที่โรงแรมแล้วก็ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ยินคำนี้จากฝนพักผ่อนค่ะเพราะว่าทุกวันคือตื่นเช้าทุกวันคืองงมากว่ามาเที่ยวหรือมาเข้าค่ายเที่ยวจนร่างกายร้องขอชีวิตแล้วตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบแม่น้ำไนายกันก่อนไปดูแม่น้ำไนายดูวิวโรงแรมก่อนนะคะดอกไม้สวยมากมีกล้วยด้วยอ่ะอันนี้ใช่กล้วยที่เขาเอาไปให้เรากินปะเมื่อเช้าเห็นโรงแรมเสิร์ฟกล้วยด้วยนะไม่รู้ว่ากล้วยจากตรงนี้หรือเปล่านี่คือแม่น้ำไนายนะคะถือว่าใสอยู่นะไม่ได้สกปรกเลยอ่ะฝั่งที่เราจะข้ามไปวันนี้แม่น้ำไนายดูสะอาดไม่ได้สกปรกจริงๆนะโอ้มีนักท่องเที่ยวมาแต่เช้าเลย
ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะเอาจริงๆเขาว่ากันว่าแม่น้ำนาย1 แก้วนะคะ จะช่วยต่ออายุให้เราได้10 ปี ถามจริง พูดเล่น กล้ากินเหรอ พูดเล่นนะคะ พูดเล่น อย่าไปหาทำตามนะคะเด็กคนข้างหน้าโดนตามขายสินค้านะคะ สงสัยดูรวย เขาขายอะไรให้ฝนหนอเมื่อกี้ เหมือนเป็นหินแกะสลัก อ๋อ แล้วสนใจเหรอ เห็นเขาเดินตาม สนใจแล้วเขาก็ เห็นเขาเดินตามฝนแจ้เลย ต้นตลาดกันขายตลาด โอเคเราก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราซื้อ3ตั๋วด้วยกันเนาะก็คือตั๋วแรกเนี่ยก็คือ750 Egyptian pound เนาะก็คือมันจะมี3หลุมเนี่ยมาให้ฟรีในตั๋วนั้นแล้วตั๋วที่เราอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมแล้วเราก็ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยก็คือตั๋วนี้ก็คือตูตานคามันเนาะไม่รู้อ่านถูกเปล่านะอันนี้คือ700แล้วก็อีกตั๋วนึงที่เขาแนะนำก็คือตัวราเมสอันนี้นะคะ5 กับ 6 อันนี้คือหลุมที่เขาเปิดให้เข้าไปดูนะคะ มีตั๋วตั้ง3 ใบแน่ เราโดนเทปลาใจ จริง ไปกันเลย ไป น้ำเยอะเกินค่ะ ไม่รู้จะAquí anda hay una, ¿eh? Per això el tema aquesta. Aquí no, per aquí és una. No, si continuen aquí n'hi ha una altra. Pues sí, aquí la formada és més formada ja està. มาถึงแล้วนะคะ Valley of the King สมัยก่อนน่ะอียิปต์เขาจะแบ่งออกเป็นยุคนะก็คืออียิปต์ยุคเก่าอียิปต์ยุคกลางแล้วก็อียิปต์ยุคใหม่อียิปต์ยุคใหม่อะค่ะเขาจะฝังศพกษัตริย์หรือว่าฟาโรห์นะไว้ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าก่อนอียิปต์ยุคใหม่นะการฝังฟาโรห์ก็คือจะฝังไว้ในพีระมิดนะคะภายใต้พีระมิดก็คือจะมีทรัพย์สมบัติอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่ากษัตริย์ที่ชื่อว่ากษัตริย์ทุตโมสที่1หรือว่าฟาโรห์ทุตโมสที่1นะท่านทรงเล็งเห็นว่าการฝังแบบเก่าอ่ะมักจะถูกโจรกรรมทรัพย์สินไปท่านก็เลยย้ายการฝังศพแบบเดิมอะค่ะในพีระมิดให้มาฝังที่นี่แทนก็เท่ากับว่าที่เนี่ยเป็นที่ฝังศพของกษัตริย์อียิปต์ยุคใหม่นะคะก็คือราชวงศ์ที่18ถึงราชวงศ์ที่20เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยตอนนี้อากาศร้อนมากเลยอะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าหลุมแล้วนะคะก็คือนั่งตัดสินใจอยู่นานว่าจะไปหลุมไหนดีเพราะว่าเขาให้เลือกแค่3หลุมมันก็ยากมากเลยนะจากแบบลิสต์ที่เขาให้มาใช่อยากดูทุกหลุมเลยอะใช่โอเควันนี้เราก็คือหลุมฟรีนะคะที่มากับตัวเราจะไปอยู่3หลุมก็คือหลุมKB2 KB6 แล้วก็ KB14แต่ว่าตั๋วที่เราซื้อเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะเป็นหลุม KB9 กับ KB62 ก็คือทั้งหมดวันนี้เนี่ยเราจะไปทั้งหมด5หลุมด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ5หลุมนี้นะคะหลุมแรกที่เราจะไปชื่ออะไรคะหลุมแรกที่เราจะไปดูก็คือจะเป็นราเมส4นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะว่าที่เราเรียกกันว่า KV ก็คือว่านักโบราณคดีนะคะเขาจะใช้โค้ดว่า KV สำหรับกษัตริย์ที่ถูกฝังอยู่ที่ Valleys of the King นะคะแล้วเขาก็จะใช้คำว่า QV
ถ้าเป็นการระบุถึงหลุมศพของกษัตริย์ผู้หญิงนะคะกษัตริย์ผู้หญิงที่ถูกฝังอยู่ที่ Valley of the Queens นี่เลย KV2 นะของกษัตริย์ที่ชื่อว่า ราเมสที่ 4เพิ่งรู้ว่าอ่านชื่อท่านผิดมาตลอดเลยค่ะจริงๆแล้วเราจะต้องอ่านชื่อท่านว่าฟาโรห์รามซีสโอเคไปไม่เป็นไรอยู่ที่นี่แหละแต่แกจะเก็บให้หรอนั่นอีกوالله كان في تنين سنين تعال انا اشتريت كم 15 ريال والله اشتريت كم 15 ريال واشتريت بيت زي البيت 20000 كان يجيب 60 حاليا 800000 عند اليوم والله انا بيت 3 قواريط علىตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สุสานของฟาโรห์ตูตันคามุนนะคะอ่านได้2แบบนะตูตันคามุนหรือว่าตูตันคาเมนก็ได้ หรือว่า KV62 ใช่อันนี้เป็นหลุมเดียวที่เขาบอกว่ายังมีศพพระศพของฟาโรห์อยู่จริงๆเราไปดูกันว่าเป็นยังไงในบรรดาหลุมศพของฟาโรห์ที่เจอที่ Valley of the King นี่นะคะหนึ่งในหลุมศพที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือหลุมศพของฟาโรห์ตูตันคาเมนค่ะที่มีชื่อเสียงก็เพราะว่าตอนที่เขาขุดพบสุสานของท่านนะคะเจอทรัพย์สินแล้วก็ของข้างในเนี่ยแทบทุกอย่างในสภาพที่แทบจะสมบูรณ์นะคะถ้าเทียบกับหลุมศพอื่นๆพูดถึงกษัตริย์ตูตันคาเมนนะคะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างในอียิปต์แหละเป็นการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาคือว่าก่อนหน้านั้นน่ะเมื่อนานมาแล้วแหละคนอียิปต์อะค่ะเขานับถือเทพหลายองค์เนาะแล้วก็พระบิดาของกษัตริย์ตูตันคาเมนก็ได้มาเปลี่ยนเป็นให้นับถือเทพแค่องค์เดียวแต่พอมาถึงในยุคของตัวท่านเองกษัตริย์ตูตันคาเมนนะคะท่านก็เปลี่ยนกลับไปเป็นแบบโบราณกาลมาแล้วก็คือให้กลับไปนับถือเทพหลายองค์ได้นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาที่ท่านทำไว้นะคะ
อนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูหลุมที่3นะคะไปเอาใส่ข้างหลังก็ได้ ใช่ใส่ข้างหลังไปร้อนมาก ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่หลุมศพของฟาโรห์ราเมสที่5และราเมสที่6นะคะตรงนี้ก็คือตั๋วพิเศษที่เราซื้อเข้ามา220 Egyptian Poundเป็นไงบ้าง ร้อนเนาะ กี่องศาเช็คให้หน่อยได้ปะ40 ร้อนมากจริงๆค่ะ ตั้งแต่เดินมานะ รู้สึกแบบประทับใจในงานของคนอียิปต์สมัยก่อนมากเลยอะเขาวาดสวยแล้วก็สียังชัดเจนอยู่เลย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นพันปีมาแล้วอะร้อนมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้กดอัดอยู่หรือเปล่าเพราะมันร้อนจนมองไม่เห็นหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่หลุม KV14 แล้วนะเป็นหลุมที่อยู่ลึกที่สุดค่ะร้อนมากหลุม KV14 นี่นะคะเป็นหลุมที่เราต้องเดินลงมาดูลึกที่สุดThank you Small application. What is that? Open the flash, hit local. The Dr. Anubis' room. This way. And Dr. Anubis. The room, the mom application. This way. It's wait for you. หลุมนี้เท่าที่สังเกตจะไม่ค่อยมีสีสันนะคะ ไม่ได้ลงสีมากมายเหมือนหลุมอื่นๆแต่เขาก็ยังมีการแกะสลักนะแกะสลักฝาผนังเหมือนเดิมแค่ไม่ลงสีเห็นแล้วไปทำให้มันเป็นทรงเนี่ยก็ถือว่ายากนะไม่รู้ว่าคนสมัยโบราณเขาทำได้ยังไงนะคะ แกะสลักหินเป็นรูปทรงนี้เลยอะClean the snake is the woman this way. It's cool. เขาไม่ตัวปั๊มบ้างวะจริงไม่อย่างนั้นอะ The coin is beautiful here. And the card, the gift, this food here. อากาศร้อนมากเนาะแต่ว่าใช่ร้อนมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้จากคนอียิปต์นะคืออากาศร้อนแต่ว่าไม่ได้ทำให้ใจเขาร้อนเลยเขายังไม่มีที่ผ่านมายังไม่มีใครแสดงอารมณ์ไม่ดีใส่เนาะหรือว่าข่มขู่อะไรอย่างนี้ยังไม่มีนะคะทุกคนอารมณ์โอเคถ้าเป็นเราอ่ะคือร้อนอย่าพูดมากใช่เรารู้สึกว่าตอนอยู่ที่ไทยอ่ะพออากาศร้อนอ่ะเราจะไม่พูดกันอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะพูดหรือว่าหงุดหงิดใส่กันง่ายแต่ว่า
ที่นี่ไม่มีโอเคแล้วก็เดี๋ยวหลุมข้างหน้านี้จะเป็นหลุมที่ 5ก็คือเป็นหลุมสุดท้ายของแพ็กเกจเราแล้วเนาะใช่ค่ะก็คือหลุม KV6 ใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าเข้าหลุมไหนก็ได้3หลุมในตั๋วใบหลักอะแล้วเราก็ซื้อเพิ่มอีก2ก็เลยเป็น5โอเคหลุมสุดท้ายนะคะไปดูกันเขาเปิดให้ดูแค่นี้นะคะไม่ได้ให้เข้าไปข้างในเป็นไงบ้างคะร้อนไหมร้อนมันร้อนเป็นฟ้าตอนนี้จับคอนึกว่าเกลือเหงื่อกลายเป็นเกลือเหมือนคนไม่อาบน้ำ2 อาทิตย์ผงฝุ่นเต็มคอเลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่ที่ฮัตเชปซุดนะคะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับฟาโรห์ที่เป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ไม่รู้รายละเอียดเพิ่มเติมแต่เราไปหาอ่านมาเขาบอกว่าไม่ใช่ฟาโรห์ผู้หญิงองค์แรกแต่เป็นฟาโรห์ผู้หญิงที่ได้ขึ้นครองราชย์แบบเป็นฟาโรห์เต็มรูปแบบนะคะอ๋อใช่เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจของอำนาจของผู้หญิงด้วยดีใจมากที่มาที่นี่ดีใจไหมคะดีใจมากค่ะพร้อมยังโอ้กว่าจะพร้อมเข้ากล้องโอเคข้างหลังเรานี่นะคะก็คือทางขึ้นไปวิหารฮัตเชปซุดค่ะสวยเนาะเขาบอกว่าความสวยงามที่นี่ก็คือการที่มีบันไดไล่ขึ้นไปหาภูเขามันก็เลยทำให้แบบว่าดูกลมกลืนไปกับภูเขากลางร่มได้ค่ะน้ำวางน้ำไปก่อนไม่แตกสักครู่นะคะพิธีกรร่วมมีปัญหาก่อนที่จะมาที่เนี่ยนึกว่าที่นี่เป็นสถานที่เก็บพระศพของฟาโรห์ฮัตเชปซุดนะคะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่สถานที่เก็บศพค่ะสถานที่เก็บศพของท่านจริงๆคือรู้ไหมคะ KV20 ค่ะอยู่ที่ Valley of the Queen หรือว่า the King อยู่ที่ Valley of the King KV Why is it the King because she's supposed to be the Queen อ๋อเดี๋ยวเหมียวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมฟาโรห์ฮัตเชปซุดเป็นผู้หญิงแต่พระศพของท่านถูกฝังไว้ที่ Valley of the Kings นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเป็นธรรมเนียมของฟาโรห์ในราชวงศ์ที่ 18 ถึงราชวงศ์ที่ 20 ที่พระศพจะต้องถูกฝังไว้ที่นี่ความเป็นไปได้อีกอย่างคือเดิมทีหลุม KV20 น่าจะถูกขุดไว้สำหรับฟาโรห์ทุตโมสที่ 1ซึ่งเป็นพระบิดาฟาโรห์ฮัตเชปซุดคงตั้งใจจะใช้สุสานร่วมกับพระบิดาประการสุดท้ายคือฮัตเชปซุดต้องการประกาศว่าท่านเนี่ยเป็นฟาโรห์เต็มตัวการเลือกฝังพระศพใน Valley of the Kings จึงเป็นการบอกว่าฐานะของท่านเนี่ยคือฟาโรห์ไม่ใช่แค่ราชินีอย่างไรก็ตามมัมมี่ของพระนางได้ถูกย้ายออกไปจากหลุม KV20 แล้วหลุม KV20 และมหาวิหารฮัตเชปซุดเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์แทนฟาโรห์ฮัตเชปซุดเลยนะ
แล้วก็แล้วก็อ๋อก็คือที่เนี่ยค่ะไม่ใช่ที่ฝังพระศพแต่ว่าสถานที่เนี้ยเขาสร้างขึ้นเพื่อรู้ป่ะเพื่ออะไร เพื่อถวายให้กับใครสักคนหนึ่ง เพื่อถวายความเคารพอะค่ะสักการะเทพที่ชื่อว่าอามุนรา แล้วก็ถวายให้กับท่านฟาโรห์ฮัตเชปสุดด้วยเป็นการแสดงความเคารพ ไม่จะถึงไฟกลับ โดนความร้อนค่ะ รอไฟกลับแล้วเนี่ยนั่งนับชั่วโมงรอแล้ว จริงตอนนี้รู้สึกอยากกินแมคโดนัลล์มากเลย อยากกินน้ำเย็นมากแบบเย็นจัดอ่ะ หรอ จังหวะนี้คือน้ำมันเนี่ยเป็นน้ำอุ่นไปแล้ว ใช่ดีว่ารถเย็นนะ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่วิหารรามเซสที่3นะคะ วิหารเนี้ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวิหารที่ยังมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยแหละ แล้วก็ในวิหารเนี้ยเขาว่ามีภาพแกะสลักนะคะของสงครามระหว่างฟาโรห์รามเซสที่3แล้วก็ชนชาติทางทะเล ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของชาวอียิปต์ยุคนั้นนะเขาว่ามีภาพสลักนะเต็มเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันค่ะ วิหารนี้นะมีอายุกว่า 3,100 ปีแล้วนะคะ เก่ามากแต่ว่าภาพทุกอย่างยังชัดเจนอยู่เลยอะภาพสลักก็คือลึกแล้วก็คมชัดค่ะ ค่าเข้าคนละเท่าไหร่คะ 220 Egyptian pound ไม่มาก ไม่มากเทียบกับที่อื่น Valley of the King แพงสุด แล้วก็รับแต่ credit card ก็ไม่รู้ว่าจะแลกเงินมาทำไม จริง ก็คือขนาด government เขายังไม่อยากใช้เงินประเทศเขาเลยอะแล้วมันหมายความว่าอะไรตอนนี้เราคงต้องหาที่สถานที่ที่เราสามารถจับจ่ายเงินสดได้ สวยเนาะ สวยมาก เขาตอบไม่ไหวแล้วค่ะเขาคงร้อน อีกนิดเดียวจะละลายแล้วอะ เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นเหมือนสมุดประวัติศาสตร์ของอียิปต์นะคะ ในสมัยฟาโรห์รามเซสที่3แต่ว่าไม่ใช่สมุดบันทึกแบบว่าเขียนนะ เป็นสมุดบันทึกแบบภาพแกะสลักอะ อ๋อ เขียนไว้บนผนัง ใช่ เป็นสมุดบันทึก เป็นเชิงสมุดบันทึกใช่ อ๋อ ดีมากเลยสวยมากเดี๋ยวพาไปดู
ด้านบนนี่เป็นรูปม้านะคะ แล้วก็ทหาร ใครที่จะมาเที่ยวลุกซอร์แล้วไม่มีคนขับรถให้เราขอแนะนำคนนี้นะคะเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยไม่มีนอกมีในแถมรถเขาสะอาดมากใครอยากได้เบอร์คอมเมนต์บอกได้เลยตอนนี้เรามาอยู่ที่ Colosseum of Memnon โอเคค่ะเขาว่ากันว่ารูปปั้นยักษ์มหึมานี่นะคะสร้างให้กับฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่3ค่ะเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ว่ากษัตริย์ไม่ใช่แค่กษัตริย์นะคะแต่กษัตริย์เปรียบเสมือนเทพเจ้ามันยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะเขาว่ากันว่าสูงถึง18 เมตรเลยนะอันนี้เป็นจุดที่เราพักแป๊บหนึ่งนะคะแวะมาดูแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อโอเคเกรียมละตอนนี้ เมื่อกี้ที่ถ่ายนะคะเป็นรัมเมสเซียมแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปดูแหละเพราะว่าเขาพอใกล้5 โมงเย็นเขาก็ปิดขายตั๋วแล้วค่ะใช่ก็เลยถ่ายให้เห็นแค่นั้นรัมเมสเซียมคืนนี้เราจะเดินทางไปที่ไคโรนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวต่อที่ The Great Pyramid of Giza แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปสนามบินนะสิเราก็เลยเดินเล่นในเมืองไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้อยู่ที่สนามบินลุกซอร์แล้วนะคะก่อนที่จะมาที่สนามบินอ่ะมันมีเรื่องแหละที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าเราเดินกลับจากร้านอาหารเนาะเพื่อที่จะมาที่โรงแรมแล้วจะเอากระเป๋าออกจากโรงแรมเพื่อมาสนามบินค่ะแล้วระหว่างทางเนี่ยเราไปเจอรถม้าแล้วเรามองรถม้ามองด้วยความรู้สึกแบบว่าชื่นชมเนาะแบบเป็นเสน่ห์ของเมืองอะไรเงี้ยไม่ได้จะใช้บริการแต่ปรากฏว่าคนขับรถม้าที่อยู่อีกเลนนึงเขาก็คงเข้าใจแหละว่าเราอยากจะใช้บริการอะไรเงี้ยก็เลยพยายามที่จะตะโกนคุยกับเราจากอีกฝั่งหนึ่งของถนนแต่เราก็แบบไม่ได้สนใจเพราะเราไม่อยากให้เขาข้ามมาเสียเวลาอะไรกับเราปรากฏว่าเขาพยายามข้ามฝั่งมาจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่น่าเศร้าก็คือรู้สึกแย่ตรงที่ว่าม้าตัวนั้นเกือบโดนรถชนเพราะว่าคนควบคุมม้าค่ะเขาอยากจะให้เราเป็นลูกค้าเขาและเขาก็เลยเอาม้าข้ามฝั่งมาโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่ารถกำลังวิ่งมา
แล้วม้าตัวนั้นน่ะเกือบโดนรถชนนะคะแล้วคิดดูว่าโชคดีมากคนที่ขับรถยนต์คันนั้นน่ะเขาเป็นคนใจเย็นรู้จักแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดูตาม้าตาเรืออย่างเงี้ยก็เลยระวังม้าแล้วคิดดูถ้าไปเจอคนขับที่รีบหรือว่าเลินเล่อไม่ได้แคร์อะไรมากมายเนี่ยม้าตัวนั้นโดนรถชนแล้วนะมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยเนาะฝนเนาะคือแบบไม่ดูแลม้าเลยจะเอาแต่เงินแล้วคือนอกเหนือจากนั้นก็คือตำรวจนะขับผ่านตรงนั้นด้วยและตำรวจก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้ไล่คนพวกนั้นให้ออกจากตรงถนนก็คือขับผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรจริงรู้สึกแย่ไม่รู้นะว่าม้าตัวนั้นเคยโดนรถชนหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกเศร้าใจแล้วก็สงสารรู้สึกคิดว่าคนนี้ไม่ควรที่จะมีม้าไว้ในครอบครองค่ะเพราะว่าวันหนึ่งอาจจะพาม้าไปเกิดอุบัติเหตุได้จริงแย่จริงๆอันมันเกินไปมากๆจริงแต่ว่าเห็นคุณป้าน่าจะเป็นคนอียิปต์เหมือนกันนี่แหละตะโกนด่าคนขับม้าสักอย่างเป็นภาษาอาหรับิกเดาว่าน่าจะด่าเรื่องม้าเนี่ยแหละใช่โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินลุกซอร์นะคะเดี๋ยวเราจะไปไคโรแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปไหนบ้างพรุ่งนี้เราจะไปกิซ่าก็คือจะไปดูพีระมิดนะคะแล้วก็วันถัดไปเราก็จะเที่ยวอียิปต์อีกครึ่งวันแต่เรารู้สึกเหนื่อยที่ต้องดีลกับคนอียิปต์อีกตั้ง2 วันโอเคจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูกันต่อเดี๋ยวมาดูกันต่อ